อันนี้ก็เป็นเวลาตอนเช้านะครับ อยู่ที่ดอนเมืองคือเก่านะครับโอ้เป็นเวลาตอนเช้าแล้วเวลา6 โมงตรงเลยนะครับงามแห้งอีดีอันนี้จะเป็นวิวประมาณตอนเช้าเนาะ